เอาละครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเบทเทอร์มีนะครับอย่างที่บอกไปเราให้ IV กันอยู่นะครับเรามีเวลา45นาทีใช่ไหนเนื่องในโอกาสจะสิ้นปีพอดีครับผมนี่เดือนธันวาแล้วกำลังจะเริ่มปีใหม่นะครับแฟนๆเรียกร้องกันมาเยอะมากอยากจะรู้อยากจะถามเราเพราะฉะนั้นเราให้ของขวัญสิ้นปีกันหน่อยครับเราจะมา Q&A กันเลยโอเคแต่ก่อนที่เราจะไป Q&A กันเราต้องบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงว่าผมถามพี่เวฟเลยเป็นเรื่องดีให้พี่เวฟอธิบายเลยว่าทำไมเราถึงตัดสินใจทำ Better Me ครับแล้วตั้งแต่ที่เราทำ Better Me มาจนวันนี้ทั้งผมและพี่เวฟเองมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเราให้ทุกคนฟังหน่อยพูดถึงนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับคือพอเราได้มีโอกาสไปชุมชนต่างๆเราเห็นว่าทุกคนก็แบบมีความลำบากค่อนข้างลำบากแล้วเห็นว่าแบบบางคนที่แบบป่วยไม่สบายแล้วยิ่งเราเจอโควิดเนาะเรารู้สึกว่าการป้องกันเนี่ยที่จริงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเราป้องกันเป็นเราจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหนื่อยรักษาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าทำยังไงให้มีความรู้เหล่านี้เป็นช่องทางในการแบ่งปันความรู้ให้กับคุณผู้ชมหรือว่าให้กับแฟนๆ FC นะครับเราก็เลยมาทำช่อง Better Me กันส่วนตัวของคิสเองเหตุผลที่ทำ Better Me กับพี่เวฟเพราะว่าคือเราเห็นพี่เวฟเป็นพี่ชายสายสุขภาพอยู่แล้วคือเรารู้หมดว่าพี่เวฟทำอะไรอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นร้านนวดไม่ว่าจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพหรืออะไรหลายๆอย่างหรือกิจกรรมพฤติกรรมบางอย่างที่อยู่ในบ้านที่มันจะทำให้รู้สึกว่าสุขภาพมันดีขึ้นผมรู้สึกว่าผมอยากติดตามไปทำหลายๆอย่างที่พี่เวฟจะพาไปก็เลยโอเคอยากจะลองเริ่ม Better Me กันแล้วก็ผมว่าอยากจะนำพาทุกๆคนน่ะทำตามไปกับคริสด้วยเหมือนเราติดตามพี่เวฟแล้วทำไปพร้อมๆกันเพราะอย่างพี่เวฟอย่างเงี้ยเราเห็นเขาเป็นไอคอนด้านสุขภาพอะพอมาตรวจดูจริงๆแล้วยังมีหลายๆอย่างที่ต้องปรับปรุงเลยถูกเพราะฉะนั้นเลยรู้สึกโอเคเราติดตามไปด้วยกันแล้วเราปรับปรุงไปพร้อมๆกันเอาทุกๆทางไม่ว่าจะเป็นทั้งทางลัดหรือทางปกติเอาหมดเพื่อคาดหวังว่าอยากจะให้ร่างกายเราดีขึ้นโดยไม่มีผลข้างเคียงนี่คือที่มาที่ไปฮะเดี๋ยวเรามาเข้าQ&Aจากแฟนคลับกันเลยมีแฟนคลับส่งมาเยอะมากถามคริสนะคะหลังจากเบทเทอร์มีน้องคริสรู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดีขึ้นบ้างหรือยังคะให้กี่เปอร์เซ็นต์สุขภาพดีขึ้นไหมสัญญาณมันยังไม่ออกมาขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเริ่มใส่ใจมากขึ้นเริ่มหักห้ามใจเริ่มมีขอบเขตกับตัวเองมากขึ้นดีกว่าใช่เพราะรู้สึกว่าโอเคคืออย่างคริสเนี้ยป้าแอบเอาใบสรุปผลสุขภาพไปใช้คุณพ่อกังวลแทนคุณแม่เป็นห่วงแบบเฮ้ยทำไมกินไก่เยอะขนาดนี้กรดยูริกแอซิดทำไมเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแบบเริ่มเป็นห่วงแล้วเราก็เชื่อแล้วทีนี้ก็ลดเลยใช่คิดรู้ไหมว่ายูริกแอซิดจะทำให้เราเป็นอะไรเป็นอะไรครับเกาต์เป็นนิ่วแล้วคุณพ่อพี่เป็นนิ่วคือตอนฉี่ปวดมากร้องไห้เลยคือฉี่เป็นเลือดเพราะว่ามันเป็นนิ่วออกมาแล้วคือต้องเข้าใจว่าปัสสาวะของเรานะเส้นปัสสาวะมันแค่นิดเดียวแล้วนิ่วออกมาแบบติดอยู่ตรงนั้นหมอทำอะไรไม่ได้นะคือคุณต้องฉี่ออกมาให้ได้มันก็เลยแบบออกมาเป็นเลือดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบคือการBetter Meผมว่าอย่างน้อยเรารู้ก่อนคือรู้แล้วเราจะได้แบบเตือนตัวเองละกันเนาะแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนแบบนี้โอเคพี่ว่าเวิร์กทั้งสองคนยังนอนดึกอยู่ไหมคะทั้งสองคนยังนอนดึกอยู่ไหมผมหรอคือไม่ได้เป็นคนนอนดึกมาอยู่แล้วด้วยมันแล้วแต่ช่วงถ้าช่วงไหนทำงานเยอะก็ตามเวลามันบังคับให้ตัวเองต้องนอนเร็วแต่ยังไม่ได้พูฟตัวเองจากBetter Meเรื่องการนอนเพราะว่ามันยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากใช่ในเรื่องการนอนตัวเองยังดูแลได้อยู่แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบคือยังไงมันต้อง4-5 ทุ่มขึ้นไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่บางทีต้องตื่นตี 5อย่างเงี้ยผมยังบังคับให้ตัวเองนอน2 ทุ่ม3 ทุ่มไม่ได้เพราะบางทีไม่ถึงบ้านเลยสำหรับพี่เองนะครับคือปกตินะครับจะนอนประมาณตี 3 ตี 4ดึกมากเวฟจะเช้าแล้วใช่พี่ทำงานแบบถึงตี 3 ตี 4พี่ก็ยังนั่งปั้นงานเลยแต่ตั้งแต่Better Meขึ้นมาแล้วก็เห็นผลนะครับคือพี่ก็พยายามนะครับพยายามนอน5 ทุ่มเที่ยงคืนก็มีแต่บางวันถ้าสมมุติว่ามีงานที่แบบเลิกดึกแล้วก็มีงานที่แบบด่วนพรุ่งนี้ก็จะมีบางวันที่แบบเขาเรียกว่าหลุดไปบ้างพี่จะมีปัญหาที่แบบนอนหลับยากคือเนื่องจากว่าพอเรานอนแล้วคือจริงพี่ปิดไฟนะพี่ไม่เล่นโทรศัพท์พี่ไม่เล่นทุกอย่างแต่ประเด็นคือสมองมันยังคิดไปเรื่อยใช่ก็เลยไม่หลับก็เลยยากจริงๆผมช่วยพี่วิธีนี้ได้นะครับแต่ต้องไปบอกหลังกล้องใช่แต่ช่วยได้แน่นอนเลยนะมั่นใจมากจริงเหรอครับครับผมดีเอาครับถ้ากินของที่ชอบไม่ได้แล้วพี่ทำยังไงเพราะว่าแต่ละคนก็มีของที่ต้องงดทำยังไงกันก็นี่ไงคิดครับที่คุณหมอบอกไงครับมันไม่มีของอะไรที่เรากินไม่ได้เว้ยยกเว้นนั้นที่เราเกิดมาแล้วเราแพ้มันจริงๆคือถ้าเราแพ้แล้วเนี่ยมันกินไม่ได้อันนี้คือเรื่องที่มันกินไม่ได้จริงแต่อะไรที่เรากินมากเกินไปต่างหาก
ที่เรายังหาวิธีคอมโพรไมซ์และอยู่กับมันได้อย่างเช่นตอนนี้คิดมีปัญหาเรื่องของหวานใช่ป่ะต้องกินของหวานให้มันแบบน้อยลงมากๆอะไรเงี้ยก็ต้องใช้วิธีอย่างที่คุณหมอบอกว่ากินผักเข้าไปก่อนกินผักเข้าไปเพื่อให้มันไปเคลือบกระเพาะแล้วทีนี้คิดไม่รู้อะไรที่จำที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ไม่ได้นะแต่มันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าคือการกินผักเข้าไปก่อนมันจะทำให้เรากินของหวานได้จากที่เราแบบถูกห้ามแล้วหรืออะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยต้องหาวิธีต่อไปอาจจะต้องแบบกินอะไรแก้มันหรืออะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ายังมีทริคการใช้ชีวิตในเรื่องของการบริโภคอยู่ใช่เพราะจริงๆสุดท้ายแล้วการกินของที่เราชอบมันก็เป็นความสุขของเราจะไปแบบเลิกเลยมันแบบเฮ้ยไม่ไหวหรอกใช่แต่สำหรับพี่เองนะครับวิธีการทำที่แบบเลิกกินของชอบก็คือว่าถ้าเรารู้เหตุผลอันเนี้ยพี่จะทำได้ถ้าเราเริ่มฟังจากคุณหมอแล้วมีเหตุและผลเพราะว่ารู้แล้วถ้าเรากินอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างเช่นสมมติว่ากินอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะเป็นเกาต์อย่างของคริสเนี้ยกินอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวเป็นนิ่วอันนี้ก็เลิกนะอันนี้ก็ต้องเลิกเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องเลือกไงว่าระหว่างจะเป็นเกาต์เป็นนิ่วหรือว่าคุณจะเลิกบริโภคน้อยลงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีสำหรับพี่เองนะครับเนี่ยถึงบอกไงว่าแบบป้องกันไว้มันดีกว่ารักษาไงยิ่งเรารู้ตัวเร็วก่อนเรายังคงอยู่กับสิ่งต้องห้ามได้นานขึ้นเพราะเราจะเริ่มจัดสรรปันส่วนสิ่งต้องห้ามนั้นให้อยู่กับเราได้นานขึ้นกว่านี้แต่ถ้าเราไม่รู้เลยก็ตะบันกินเข้าไปบริโภคเข้าไปจนแบบสุดท้ายพอมันออกมาแล้วมันต้องห้ามเลยนะเนี่ยมันก็หนักเลยอันนั้นหนักเลยเพราะว่าคือพี่คือเห็นคนใกล้ตัวเราหรือว่าแบบผู้ใหญ่เนาะแบบรู้ตัวทีนึงก็คือต้องไปแล้วบางคนตัดขาแล้วไม่ทันแล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่อยากเป็นอย่างนั้นจังเลยใช่คำถามที่4ถามว่าพี่คริสกับพี่เวฟออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่ครั้งคะโอ้ผมคิดช่วงนี้เยอะเลยครับช่วงแล้วไม่เป็นเวลาด้วยนะมันขึ้นอยู่กับว่าอาทิตย์ไหนงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอว่างปุ๊บก็จะเล่นฟิตเนสเลยเพราะว่าตอนนี้ผมทำโฮมยิมที่บ้านไงผมมีอุปกรณ์ฟิตเนสที่บ้านอยู่แล้วแค่ตื่นมาก็เล่นได้แล้วอยู่ข้างเตียงเลยครับอุปกรณ์ฟิตเนสอยู่ข้างเตียงเลยคืออย่างครบด้วยนะเอาจริงไม่ครบทุกส่วนเลยครบมากใช่ยิ่งดีกว่าฟิตเนสอีกเอาจริงก็เลยแบบว่าช่วงนี้อาทิตย์นึงไม่ต่ำกว่า3ครับโอ้โหดีมากน้องชายเบสเตอร์มีจริงๆแต่เนี่ยด้วยความที่เรามาที่เบสเตอร์มีจริงๆเราทำกับเบสเตอร์มีจริงๆเราเลยรู้ว่าการออกกำลังกายที่มันเยอะมันดีนะแต่ถ้ากินไม่พอมันแย่กลายเป็นตรงข้ามเฉยเลยถูกต้องกลายเป็นแบบคิดกินโปรตีนไม่พอมันทำร้ายกล้ามเนื้อคิดเฉยเลยแล้วคิดอุตส่าห์เหนื่อยเล่นตั้งนานอะไรเงี้ยกลายเป็นต้องไปอัพการกินว่ะไม่งั้นที่ทำมาศูนย์เปล่าเลยถูกแล้วหมอบอกว่าเราจะเหนื่อยล้ามากกว่าเดิมด้วยดูโทรมอ่อนเพลียอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคสำหรับพี่เองนะครับก็จะเป็นออกกำลังกายเหรอเอาจริงๆแล้วนะแทบทุกวันนะเพราะว่าคิดรู้ไหมว่าตั้งแต่โควิดนะครับตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นพี่เดินขึ้น15ชั้นขึ้นคอนโดทุกวันวันละ2 รอบเพราะพี่ไม่อยากแบบไปใช้อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงด้วยใช่ป่ะลิฟต์อะไรเงี้ยไม่เชิงไม่เกี่ยวคือตั้งใจทำเลยตั้งใจวิ่งขึ้นลงบันไดเหรอพี่ขึ้นบันได15ชั้นวันละอย่างน้อย2 รอบคือเรื่องของเรื่องคือตั้งแต่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าแน่นอนคือเจอสถานการณ์โควิดเนาะผลกระทบหนักคือธุรกิจก็หนักทุกอย่างก็คือเราเครียดไม่คาดคิดแล้วสุดท้ายแล้วพี่รู้สึกว่าการเดินบันไดมันเตือนสติเราอย่างหนึ่งนอกจากได้ออกกำลังกายแล้วก็คือเตือนสติว่าเราต้องเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ทุกวันนี้เราใช้ลิฟต์เราใช้จนเราไม่ได้เห็นคุณค่าของมันเลยถ้าวันหนึ่งลิฟต์เสียเราจะทำไงนะครับก็เหมือนเนี้ยวันนึงอยู่ดีๆหยุดประเทศล็อกดาวน์เราทำไงอันนี้คือสิ่งที่ทำให้พี่เตือนสติด้วยเพราะจากนั้นก็เลยเดินบันไดทุกวันอันนี้คืออย่างน้อยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในกำลังกายแล้วก็คาร์ดิโอเดินมันจะมีเทรดมิลที่บ้านด้วยคำถามต่อไปนะคะน้องคริสกินไข่บ่อยแต่คุณหมอแนะนำให้ลดตอนนี้ลดได้หรือเปล่าแล้วกินอะไรทดแทนเพราะว่าพี่ก็เป็นคนที่กินไข่ทุกวันเหมือนกันแอบกลัวเหมือนกันค่ะมันยากมากที่จะมีอะไรมาทดแทนไข่ดาวหนังกรอบไข่แดงไม่สุกหยอดแม็กกี้ของผมได้มันยากมากที่จะมีอะไรมาแทนแต่ลดครับเพราะว่าดันเป็นคนชอบกินไข่ทุกประเภทเลยไม่กินไข่ต้มอย่างเดียวนะชอบกินไข่ดาวไข่เจียวไข่ลวกไข่ตุ๋นไข่ข้นไข่ยู่ยี่ไข่ทุกประเภทไข่คือชอบกินหมดเลยทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าผมไปลดประเภทเอาทีนี้เหลือแต่ไข่ดาวไข่เจียวแล้วแต่กินให้มันน้อยลงไปอีกอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณหมอบอกว่ามันห้ามจริงๆก็ดูว่ามันทันไหมอย่างของคิดอย่างเงี้ยมันยังโอเคมันยังไม่ได้ร้ายแรงมากคือก็ใช้คำว่าลดไปก่อนคือยังไม่ถึงขั้นแบบ
งดเลยอะไรเงี้ยอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้นะมันจะให้ทำไงอ่ะโตมากับไข่ให้ทำไงอะไรเงี้ยครับคำถามต่อไปนะคะ Will Battery have special guest ค่ะมีแผนๆไว้แล้วครับแผนๆไว้แล้วครับไม่แน่เก๊คนแรกคือพ่อผมเองไม่แต่คิดไว้แล้วครับแล้วก็จริงๆนะตั้งแต่ไปที่มีออกไปอ่ะพี่ๆน้องๆนักแสดงบางคนหลายคนสนใจมากนะจริงเพราะเขาก็กังวลเรื่องสุขภาพอยู่ใช่แต่ทีนี้พอเอาเขามาออกมันจะมีเรื่องค่าตัวด้วยใช่เราก็อาจจะแบกเรื่องค่าตัวไม่ไหวทีนี้ก็เดี๋ยวไปวางแผนก่อนว่าเอาใครมาบ้างใช่ค่อยๆก่อนอาจจะเริ่มจากพ่อแจ็คก่อนง่ายสุดเพราะเขาปัญหาสุขภาพเยอะครับแต่มีคิดไปแล้วมีแน่นอนครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันทีละสเต็ปครับใช่ครับอยากถามว่าตอนที่ต้องฝึกกินของที่ตัวเองไม่ชอบทำยังไงคะครับคิดทำไงคือของที่ไม่ชอบมันเป็นของมีประโยชน์ไงก็เลยนึกถึงช่วงเวลาที่แบบต้องตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อผลสอบอ่ะมันเป็นฟิลนั้นอ่ะมันก็ต้องแบบมันต้องทำเพื่อมันมีข้อดีกับตัวเราไงที่ผมพูดในคลิปตอนผมกินไงสิ่งที่ทำอยู่พี่เวฟไม่ได้เลยผมได้คนเดียวคือต้องกินเข้าไปนั่นแหละคือมันดีกับตัวเราอะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่เราขาดจริงๆเดี๋ยววันนึงมันจะสร้างปัญหาให้กับเราได้ไงไปนึกถึงตรงนั้นด้วยแล้วก็สุดท้ายก็คือเปิดใจอ่ะเปิดใจก่อนเลยอันดับแรกถึงแม้มันจะยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะจะยังไม่ชอบแต่อย่างน้อยกล้าที่จะลองอ่ะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเองอะไรเงี้ยครับจริงๆอย่างพี่เองเนี่ยเอาง่ายๆว่าไม่กินคิมจิเลยเพราะไม่ชอบความเปรี้ยวแบบนั้นนะครับกินยากแต่พอคุณหมอทักว่าสามารถเติมโปรไบโอติกได้อะไรเงี้ยพี่ก็พยายามกินเกือบทุกวันเลยนะคือพยายามเปิดใจอ่ะเพราะว่าประโยชน์ของเขามันดีก็เลยแบบพยายามทำใจกินสักหน่อยครับผมว่ามันก็เพื่อสุขภาพของเราแหละจะได้ป้องกันไว้ดีกว่ารักษาไงครับ Do you both feel any change in your body since your change คะรู้สึกครับรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเพราะว่าก่อนไปที่มีคิดโคตรผอมเลยพี่เวฟคิดผอมแห้งมากน้ำหนัก59อะไรเงี้ยตอนนี้65แล้วอ่ะคือรู้เลยเพราะสัดส่วนไม่ได้เปลี่ยนเยอะรู้เลยว่ามันมีกล้ามเนื้อบางอย่างมันขึ้นมาอะไรเงี้ยครับน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าคือคิดอะเวลาแบบทำงานต่อให้เราแบบนอนอะไรเงี้ยครับที่รู้สึกคิดพักผ่อนไม่พอคือตาเราจะยังดูง่วงอยู่อะไรเงี้ยช่วงนี้รู้สึกตื่นมาตาใสบ่อยรู้สึกว่าตาใสบ่อยรู้สึกโอเคตาดูสดชื่นอะไรเงี้ยครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ได้จากเบเทอร์มีครับครับผมส่วนพี่เองนะครับการเบเทอร์มีหลังจากนั้นคือสิ่งที่ได้เห็นชัดเลยนะครับไม่ใช่น้ำหนักแต่มันเป็นลำไส้การขับถ่ายนะครับเพราะว่าพอเราได้รู้แล้วว่าปัญหาของเราอยู่ตรงไหนเรากินโปรไบโอติกหรือว่ากินคิมจิกินผักอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ยิ่งแบบหลีกเลี่ยงอาหารที่คุณหมอแนะนำไว้มันก็ทำให้แบบความผะอึกผะอมของท้องหรือลำไส้อย่างเงี้ยก็ลดลงนะครับสุดท้ายนะเป้าหมายของคอมมูนิตี้แล้วก็ปีหน้าวางไว้ว่าเบเทอร์มีจะทำอะไรบ้างคะคือจริงๆอ่ะถ้าเบเทอร์มีเอาจริงๆเลยนะเอาที่ตัวเราเองยังไม่เอาคนดูนะอยากจะทำทุกทางให้สุขภาพร่างกายตัวเองดีกว่านี้ทั้งทางรัดและไม่รัดทุกทางเลยอยากจะให้ตัวเองแบบนอนหลับเต็มอิ่มมีสุขภาพมีความแข็งแรงมี energy ในทุกวันคือทำงานเยอะพักผ่อนน้อยอ่ะแต่ก็ยังอยากมี energy เหมือนตอนสมัย19 18อย่างเงี้ยซึ่งไม่รู้มันเป็นไปได้ไหมนะแต่ก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆครับอันนี้กับตัวเองก่อนแล้วก็เรื่องการกินผักเป็นสิ่งสำคัญเลยคือตั้งใจมาทำสิ่งนี้เลยด้วยตัวผมเองเลยเพราะแบบจะต้องให้มันมีวิตามินอยู่ในร่างกายเรามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนกับทุกๆคนคืออยากให้ทุกๆคนอ่ะโตไปพร้อมๆกับเราคือใครติดตามตั้งแต่แรกๆอ่ะแล้วมีพัฒนาการแบบไปพร้อมๆกับเราอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้เลยคือเราอยากสร้างคอมมูนิตี้บางอย่างที่จะทำให้ทุกๆคนน่ะที่ไม่รักสุขภาพเหมือนกับคิดหรือว่าไม่กินผักเหมือนกับคิดอะไรเงี้ยเรามาพูดคุยกันมาแก้ปัญหาไปด้วยกันอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ปีหน้าคาดหวังไว้ให้เราแบบมีหนทางที่จะทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นกว่านี้ไปพร้อมๆกันถูกเลยครับแต่ถ้าถามว่าจะทำไปถึงเมื่อไหร่นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือเราจะทำไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ได้ตั้งเป้าว่าเฉพาะปีหน้าแล้วก็เลิกคืออย่างที่บอกสุขภาพมันก็เป็นเรื่องที่แบบเราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบพวกเราเขาเรียกว่าไม่ไหวแค่นั้นเองแต่ว่าพูดถึงว่าเราก็จะทำเต็มที่อยู่แล้วแหละทุกวันนี้เราไม่มีสปอนเซอร์อยู่นะครับผมก็ยังทำกันเองนะครับเพื่อใจรักแล้วก็อยากให้ทั้งค
พีทเองแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับได้สุขภาพร่างกายที่ดีได้ความรู้ที่ดีเกี่ยวกับสุขภาพคือทำมาไม่ได้สนสปอนเซอร์เลยนะจริงไม่คือทำมาสนสุขภาพตัวเองและเพื่อที่จะไปบอกต่อให้กับทุกๆคนให้ทุกคนทำตามเท่าที่ทำได้ในทุกๆทางแค่นั้นเองใช่ครับคิดแค่นี้เลยครับก็อยากให้ทุกคนนะครับให้กำลังใจพวกเราแล้วกันนะครับผมเราจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับครับผมจบไปแล้วครับกับ Q&A นะครับแต่จะบอกว่า Q&A แบบนี้ยังพื้นๆอยู่นะคือถ้ารอบหน้ามีอีกจัดเต็มมาได้มากกว่านี้นะทุกคนถามแบบซอกแซกมาได้เลยอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับพวกผม2คนถามมาได้เลยนะครับอันนี้ยังถือว่าสนุกแต่ยังสนุกได้มากกว่านี้งั้นก็ฝากด้วยนะครับผมกับ Better Me นะครับอันนี้แค่จุดเริ่มต้นเองเดี๋ยวเรายังคงมีอะไรให้เราไปทำเพราะว่าเรื่องสุขภาพเรายังศึกษาไปได้อีกเรื่อยๆเนาะในทุกๆวันเลยยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้ตลอดก็ติดตามกันไปนานๆเลยนะครับแล้วก็สิ้นปีทั้งทีครับขออวยพรปีใหม่ไปเลยนะครับผมขอให้ทุกๆคนนะครับปีใหม่แล้วทั้งทีนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับอะไรที่รู้สึกว่าเรายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ในปีที่ผ่านมาในปีหน้าๆก็ขอให้ตั้งใจกับมันแล้วก็ทำได้อย่างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้ทุกๆอย่างที่ทำถูกอบล้อมไปด้วยความรักแล้วก็ความสุขแล้วกันนะครับจะไปไหนทำอะไรดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขครับครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วกันนะครับผมฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและพวกเราจะ Better Me ไปพร้อมๆกันครับ Happy New Year